นี่นะไถนาตัวเองหนุนแม่หวานข้าวนะก็ไถนะที่ประมาณ10 กว่าไร่นะคะแต่ว่าแบ่งออกเป็นล็อก1 ล็อก 2 ล็อก 3มีอยู่3 ล็อกนะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ปลูกยูคานะเมื่อกี้กลับไปชาร์จแบตมานะทอดไข่ได้เยอะแล้วเนี่ยดินร่วนนะคะขายง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จนะ